เอาไม่ไงไม่อยู่6 บาททอนซ้ำนี่ซะก่อนเพิ่งได้ขายของที่โทงเงินคนละใบพันผู้ได้สิก๋วยเตี๋ยวถ้วยละเท่าใดถ้วยละ994 บาทบ่ป้าโตจะมาโพดมาเหลือเนี่ยจะขายมึงเลิกร้านไปเลยมึงก็ต้องขายต่อไปบาทนี้นะจะมาโพดแท้ตายบ่กูบ่ขายจ้อยมื้อนี้